นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองซึ่งเป็นครูผู้สอนมนุษย์และเทวดาด้วยเสียงและกล้าวนะโมพุทธายะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแสดงธรรมอีกครั้งหนึ่งนั่งตามสบายไม่ต้องประนมมือไม่ให้หลับตาฟังให้มีสติในการฟังสมาธิในการฟังไม่ให้เข้าสมาธิฟังมันจะนอนหลับวันนี้ก็จะนำเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแสดงให้ฟังพอสมควรแก่เวลาในเรื่องเกโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเคยได้ยินไหมล่ะเกโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันนี้เราจะมาพูดให้ฟังตามสมควรแก่เวลาถ้าได้ยินได้ฟังเข้าใจแล้วก็นำเอาไปทำดูหรือใครควรพิจารณาฟังแล้วใครควรพิจารณาไตร่ตรองไปจิตก็จะหลุดพ้นไปพร้อมๆกับเทศนี่เองคำว่าเจโตวิมุตติก็คือวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นจากอะไรจากขันธ์ห้าตอนเข้าสมาธิอยู่เรียกว่าเจโตวิมุตติออกจากสมาธิมาจิตก็มาถือเอาขันธ์ห้าอีกก็จึงมาดับขันธ์ห้ารอบที่สองหลุดพ้นด้วยปัญญาวิมุตติก็ได้เป็นพระอรหันต์เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตตินี้พระองค์ได้วิมุตติทั้งสองอย่างนี้ซึ่งหลวงตาก็ทำมาก็เห็นเหมือนกันได้เหมือนกันเรียกว่าอุปโตภาควิมุตติหลุดพ้นทั้งสองอย่างหลุดพ้นจากขันธ์ห้าตอนจิตสงบก็เรียกว่าเจโตวิมุตติหลุดพ้นจากตอนออกมาแล้วจิตมายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราเองก็มาหลุดพ้นรอบที่สองท่านจึงเรียกว่าอุปโตภาควิมุตติเคยได้ยินไหมหลังมันไม่สูงเนี่ยก็นั่งอยู่นี่แหละขันธ์ห้าเอาจะพูดเรื่องเจโตวิมุตติก่อนเจโตวิมุตตินี้ก็จะหมายเอาอานาปานสติจิตภาวนาให้จิตสงบเอาอานาปานสติเป็นคำบริกรรมคำภาวนาเป็น
การภาวนาแบบพระพุทธเจ้ามีสติรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนก็เรียกว่าอานาปานสติมันอานาปานสตินี่แหละ เมื่อบุคคลใดเจริญทำให้มากแล้วย่อมได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าสิ้นอาสวะกิเลสในทิฏฐธรรมนี้หากมีอุปธิเหลืออยู่ก็ได้เป็นพระอนาคามีดับขันธ์ห้าได้เขาเรียกว่าเจโตวิมุตติเท่านั้น นี่แหละอานาปานสติเป็นขั้วใหญ่ของธรรมเรายังไม่เข้าใจเรื่องอานาปานสติว่าคืออะไรทำไมจึงมาใช้อานาปานสติเป็นคำบริกรรมคำภาวนาอานาปานสตินี้มันจะมีพระสูตรอยู่ที่นี่รู้จักพระสูตรไหมล่ะ สูดลมเข้านี่เองง่ายไหมล่ะฮะมีไหมมีลมหายใจไหมล่ะเราสูดลมเข้าก็เรียกว่าพระสูตรหายใจออกก็เรียกว่าพระวินัยดับพระสูตรพระวินัยลงได้ก็เห็นองค์พระปรมัตถธรรมเห็นพุทโธเท่านั้นมันมีวิเศษอย่างนี้ลมหายใจพอนึกออกไหมล่ะพระสูตรคือแหมง่ายมากเลยถ้าจับเอาลมหายใจเข้าเห็นตลอดเข้าออกตลอดก็เรียกว่าเราได้พระสูตรพระวินัยแล้วเข้าใจไหมล่ะถ้าดับลมหายใจลงได้ก็เห็นพระปรมัตถธรรมคือพุทโธเป็นผู้รู้อยู่อย่างนี้นี่มันสำคัญอย่างนี้ในลมหายใจนี้ก็มีพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในนี้จึงมีของวิเศษในลมหายใจนี้ก็มีมรรคผลนิพพานอยู่ที่นี่จึงเป็นของวิเศษกว่ากันตั้งใจฟังนะนี่แหละลมหายใจจึงเป็นศูนย์รวมของธรรมขั้วใหญ่ของธรรมพระองค์จึงให้เอาอานาปานสตินี่มาสอนพระพุทธองค์ก็ตรัสรู้ด้วยอานาปานสตินี่เองตรัสรู้ที่ตนเองตรัสรู้ด้วยตนเองตนเองก็คือขันธ์ห้าใช่ไหมนี่ขันธ์ห้าอยากก็เรียกว่าตัวเองขันธ์ละเอียดรู้จักขันธ์ละเอียดไหมล่ะฮะขันธ์ละเอียดคือลมหายใจฟังออกไหมขันธ์ห้าอย่างละเอียดขันธ์ลมหายใจก็เรียกว่ากายในหรือเรียกว่ารูปธรรมอย่าหลับตาฟังนะไม่เข้าใจนะลมหายใจคือรูปธรรมนั่นต้องตรองไปด้วยพิจารณาไปด้วยในลมหายใจก็มีจิตมีใจอยู่นี่เรียกว่านามธรรม
นามธรรมรูปธรรมก็สมมุติเรียกชื่อว่าอะไรฮะก็ขันธ์ห้ายังไงเข้าใจไหมล่ะลมหายใจคือกายในให้เข้าใจอย่างนี้จิตอาศัยอยู่ในลมคือใจกายกับใจสมมุติว่ารูปกับนามสมมุติว่าขันธ์ห้าใช่ไหมขันธ์ห้านี่แหละคือตัวเราพระองค์จึงตรัสรู้ด้วยตนเองตรัสรู้ตรงนี้พอเข้าใจไหมล่ะทีนี้ฮะพอจะตรัสรู้ได้ไหมฮะตรัสรู้ที่ตนเองตรัสรู้ด้วยตนเองตนเองก็คือขันธ์ห้านี่เองขันธ์ห้าก็คือสมมุติว่าเรารู้จักเราไหมเราคือขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นเราเราเป็นขันธ์ห้าถ้าเข้าใจอย่างนี้มีหวังแล้วทีนี้ฮะตรัสรู้ตรงนี้นะวิธีทำก็ไม่ยากอานาปานสติผู้ใดเจริญแล้วผู้ใดเจริญทำให้มากแล้วย่อมได้สติปัฏฐานสี่นะเคยได้ยินไหมสติปัฏฐานสี่เห็นกายในกายว่าเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมฐานทั้งสี่นี่สติปัฏฐานสี่เห็นกายในกายก็คือลมหายใจวิ่งเข้าไปในกายหยาบใช่ไหมออกมาเข้าก็เรียกว่าลมหายใจคืออะไรฮะคืออะไรคือขันธ์ห้าขันธ์ห้าเนี่ยคือตัวเราขันธ์ห้าคือวิญญาณวิญคือลมญาณคือตัวรู้เข้าไปก็เรียกว่าขันธ์ห้าเกิดได้ยินไหมรู้จักเกิดไหมใครเกิดใครเกิดตอนแรงๆฮะก็ไม่ใช่เราเหรอขันธ์ห้าเป็นเราใช่ไหมนี่ลมหายใจก็เป็นเราเนี่ยแหละเป็นวิญญาณเป็นเราเวลาเข้าก็เรียกว่าเราเกิดเข้าใจบ่ฮะคันบ่เข้าใจสิเว้าลาวอีสาน มีคนลาวไหมล่ะอยู่เนี่ยลาวตาขาวเหมือนกับเราไหมเนี่ยเห็นเราเกิดฟังออกไหมล่ะเรากับขันธ์ห้าอันเดียวกันไหมขันธ์ห้าเกิดดับเกิดตายนี่ความเกิดความตายตายเวลาเข้าไปก็เรียกว่าเราเกิดหรือขันธ์ห้าเกิดได้ยินไหมเห็นเราเกิดหรือยังเวลาออกมาก็เรียกว่าเราตายตายชั่วขณะหนึ่งเรียกว่าขณิกะโมรณังจำได้ไหมล่ะขณิกะแปลว่าตายขณิกะแปลว่าขณะหนึ่งตายชั่วขณะหนึ่งแล้วก็เกิดดับเกิดตายเกิดตายเห็นหรือยังเห็นไหมเข้าใจไหมใครเกิดแหมเพิ่งจะรู้ว่าเราเกิดใครตายเราเลยตายเราเนี่ยเกิดตายอยู่อย่างนี้ตลอดวันตลอดคืนพบแล้วพบเล่าพบเก่าพบใหม่เกิดตายเกิดตายไป
เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตอยู่อย่างนี้เข้าใจไหมว่าเราเกิดเห็นเราเกิดหรือยังเห็นเราตายหรือยังนี่พระองค์ให้เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสตินี่จะทำเจโตวิมุตติมันก็ง่ายๆนี่เองให้ระลึกรู้สติมาระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้สติกับจิตกับลมหายใจให้แนบสนิทติดกันอยู่อย่างนี้จะทำได้ไหมล่ะนี่3 อันนี่เอาลมหายใจเป็นหลักเอาสติเป็นเชือกผูกจิตไว้กับลมหายใจใครผูกไม่ให้มันหลุดเชือกไม่ให้ขาดสติเป็นเชือกลมหายใจเป็นโอ้ข้างหลังได้ยินไหมล่ะไม่ดังเหรอถามไม่ได้ยินเลยข้างหลังลมหายใจเป็นหลักสติเป็นเชือกจิตเป็นหมาน้อยสมมุติก็แล้วกันนะเป็นสัตว์เอาสติผูกจิตไว้กับลมอยู่อย่างนี้นี่เชือกอย่าให้ขาดหลักอย่าให้โค่นจิตวิ่งหนีไม่ได้มันก็มารวมอยู่3 อันนี้ก็มารวมกันอยู่ผูกกันอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าจิตรวมจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิเท่านั้นเองง่ายไหมถ้าง่ายก็เอาไปทำให้มันเห็นตอนเย็นวันนี้เมื่อมันอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไม่ไปไหนลมหายใจก็จะเบาลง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 เรียกว่ากายละหุกายคืออะไรกายคืออะไรหมายถึงอะไรกายละหุคืออะไรกายไหนได้ยินว่ากายไหนคือลมหายใจกายยามคือกายนั่งอยู่นี่เห็นอยู่นี่เห็นกายในแลนเข้าไปกายนอกเห็นกายในกายเกิดดับเอาไปมาลมหายใจเบาลงเบาลงพระองค์เรียกว่ากายละหุกายละหุละหุแปลว่าอะไรเบาจิตก็ละหุต่อไปกายระงับจิตก็ระงับเข้าใจบ้างไหมกายกับจิตคืออะไรรูปอะไรรูปกับนามใช่ไหมได้ยินไหมข้างหลังนั่นนะถ้าไม่เข้าใจมาฟังไม่รู้เรื่องนะเนี่ยก็เรียกว่ากายกับใจคือขันธ์ห้ารูปกับนามดับลงเรียกว่ากายระงับกายระงับหรือเรียกว่าขันธ์ห้าระงับได้ไหมระงับแปลว่าอะไรดับลงนะกายระงับจิตระงับนี่ก็เรียกว่าขันธ์ห้าดับลงขันธ์ห้าดับลงก็เหลือตั้งแต่ตัวความรู้เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้นก็ได้เห็นจิตของเราเป็นผู้รู้เด่นขึ้นเด่นขึ้น
รู้อยู่เฉยๆเรียกว่าอุเบกขาเอกัคตาลมก็แสดงว่าจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าใช่ไหมใช่ไหมเข้าใจบ่ฮะเข้าใจต้องพูดด้วยไหมไม่เข้าใจหรือไม่พูดเราถือว่าไม่เข้าใจจะเทศใหม่อีกนะเอาไหมล่ะเทศใหม่อีกลมหายใจเรียกว่ากายในจิตอาศัยอยู่ในลมเรียกว่าฟังไม่รู้เรื่องนะเรียกว่าใจเข้าใจไหมกายกับใจสมมุติว่าขันธ์ห้ารู้จักขันธ์ห้าไหมมันมีขันธ์หยาบขันธ์ละเอียดซ่อนกันอยู่นี่นี่แหละขันธ์ห้าลมหายใจคือขันธ์ห้าเนี่ยมันขันธ์ห้ามันเกิดตายเกิดตายเห็นไหมล่ะหมุนเหมือนกงจักรพระองค์ยังแสดงพระธรรมจักรนี่ธรรมะก็คือรูปธรรมนามธรรมคือกายกับใจคือขันธ์ห้ามันเกิดดับเกิดดับเกิดดับหมุนอยู่อย่างนี้นี่เรียกว่าธรรมะเกิดดับเกิดตายเราก็เห็นเราเกิดเราตายขันธ์ห้ากับเราเป็นคนเดียวกันไหมฮะก็เห็นว่าเราเกิดเราตายเท่านี้ลมหายใจเรียกว่ากายในเรียกว่ารูปธรรมจิตอยู่ในลมก็เรียกว่าฮะนามธรรมรูปกับนามเกิดดับเห็นไหมที่ไหนเห็นหรือยังหายใจดูเดี๋ยวนี้นั่นเกิดดับอะไรเกิดอะไรดับรูปกับนามเกิดกับดับพร้อมกันเสมอนะภิกษุเกิดอยู่พร้อมกันดับอยู่พร้อมกันอย่างนี้ใช่ไหมล่ะสิ่งใดเกิดสิ่งใดดับนี่สิ่งนั้นไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ตัวง่ายไหมล่ะทีนี้เราเห็นว่ามันทุกข์เราจึงเบื่อหน่ายในทุกข์จึงละขันธ์ห้าดับเวลา3 อันเข้าใจไหมลมหายใจคือหลักสติคือเชือกจิตเปรียบเสมือนสัตว์ผูกจิตของเราไว้กับหลักอย่าให้โค่นสติเชือกอย่าให้ขาดกายก็ละหูจิตก็ละหูคือขันธ์ห้าเบาลงลมหายใจเบาลงกายก็ลำงับจิตลำงับความนึกคิดฟุ้งซ่านลำงับดับลงก็จะเห็นแต่ความรู้เด่นขึ้นผู้รู้นี่ก็เรียกว่าพุทโธเรียกว่าจิตแท้ใจเดิมของเรานะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นธรรมชาติสว่างผ่องใสอยู่อย่างนี้เราก็เรียกว่าจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าได้ยินหรือยังฮะหรือพูดเป็นภาษาบาลีว่าเกโตนะวิมุตติเข้าใจหรือยังนี่แหละเกโตวิมุตติเราก็เห็นองค์โพธิเห็นองค์พุทโธเห็นจิตแท้ใจเดิมของเรานี่ว่างสว่างสวัย
ครอบจักรวาลอยู่ท่านก็เรียกอามิตตาภาอามิตตะแปลว่าไม่มีประมาณคำนวณไม่ได้ได้ยินหรือยังจิตดวงนี้จะเป็นธรรมชาติว่างสว่างผ่องใสคำนวณไม่ได้ไม่มีประมาณแสงสว่างทะลุไปหมดในที่มืดที่แจ้งไม่เหมือนแสงไฟแสงอาทิตย์อันนี้ส่องไปได้หมดอาภาแปลว่าแสงสว่างอามิตตะแปลว่าไม่มีประมาณคำนวณไม่ได้นึกออกไหมทีนี้จิตก็หลุดพ้นจากแล้วดับขันธ์ห้าได้กายระงับหรือว่าปัจสัทธิกายระงับจิตระงับดับลงขันธ์ห้าดับลงก็เหลือตั้งแต่จิตแท้ใจเดิมมันบังพระนิพพานเอาไว้ก็เห็นองค์พระนิพพานขึ้นมาเป็นธาตุรู้ว่างสว่างผ่องใสนี่จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าได้ยินหรือยังถ้าได้ยินแล้วก็ไปทำดู3 อัน3 อันบวกใส่กันลมสติจิต3 อันแนบสนิทติดกันอยู่จิตก็รวมตั้งมั่นเป็นสมาธิขันธ์ห้าก็ดับลงปัจสัทธิกายระงับจิตระงับสมาธิก็จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิก็เรียกว่าจิตหลุดพ้นจากลมหายใจจากขันธ์ห้าท่านจึงว่าเกโตวิมุตติได้ยินไหมเราก็เข้าถึงพระนิพพานง่ายไหมล่ะพระนิพพานเห็นพระนิพพานรอบแรกเห็นความว่างสว่างสวัยอยู่แล้วก็เห็นเป็นผู้รู้อยู่ตายไม่เป็นรู้อยู่อย่างนั้นจิตแท้ใจเดิมท่านจึงเรียกอามิตตาพุทธเคยได้ยินไหมเคยได้ยินแต่หนังจีนเขาว่านะเนาะอามิตตาพุทธ พวกเราไม่เคยเห็นอามิตตาพุทธตัวนี้นี่แหละเป็นพุทโธเป็นผู้รู้อยู่ไม่มีประมาณจึงเรียกอมิตตาพุทธอันนี้ก็ไม่มีอายุอีกนะคำนวณไม่ได้ว่าอายุเท่านั้นเท่านี้จึงว่าอามิตตายุเคยได้ยินไหมไม่มีอายุเป็นผู้รู้ตายไม่เป็นจึงเรียกอมตะจิตอมตะธาตุอมตะธรรมธรรมที่ตายไม่เป็นธรรมอันนี้ไม่ประกอบการเวลาไม่มีการเวลามาครอบงำจิตได้ท่านจึงเรียกอากาลิโกจิตเข้าใจไหมอากาลิโกธาตุอากาลิโกธรรมไม่มีประมาณการเวลาตายไม่เป็นท่านจึงเรียกว่าอะไรพระนิพพานนิพพานังปรมังศูนย์อย่างไม่มีอะไรมีแต่ความว่างอยู่เท่านี้อารมณ์ไหนไหลเข้ามาจิตมันก็มากระทบกับความว่างความว่างมีตัวมีตนไหมล่ะมีสัตว์บุคคลไหมมีคนรับอารมณ์ไหมก็ไม่มีอารมณ์เวทนาก็ไม่เกิดนะจิตไม่เสวยอารมณ์เวทนาก็ไม่เกิด
เนี่ยมันง่ายๆเลยนี่อ่าเรียกว่าจิตแท้ใจเดิมตายไม่เป็นสุญญตาว่างเป็นสุญญตาจึงเรียกว่านิพพานังปรมังสุขขังจิตไม่เสวยอารมณ์เวทนาไม่เกิดตัณหาอุปทานภพชาติไม่มีจิตก็มีความสุขเข้าใจไหมล่ะอยู่ตลอดวันตลอดคืนนี่เจโตวิมุตติเข้าใจไหมฮะง่ายไหมหลุดพ้นด้วยทำจิตให้สงบให้สงัดจากอารมณ์จากขันธ์ห้าขันธ์ห้าในที่นี้คือลมหายใจรูปธรรมนามธรรมรูปธรรมนามธรรมระงับดับลงก็เรียกว่าขันธ์ห้าดับลงก็เห็นแต่จิตเรารู้ว่างสว่างผ่องใสรู้เฉยนี่เจโตวิมุตติเราทำมาก็เห็นอย่างนี้พระองค์ได้คืนนั้นก็เป็นอย่างนี้จึงเรียกว่าสละขันธ์ห้าทิ้งดับขันธ์ห้าได้ตอนเข้าสมาธิท่านจึงเรียกว่าวิคัมภนวิมุตติหลุดพ้นด้วยฌานสะกดขันธ์ห้าเอาไว้เจโตวิมุตติก็อันเดียวกันเข้าใจไหมเราก็จะเห็นองค์พระนิพพานเมื่อลมหายใจดับลงก็จะเห็นสภาพรู้ว่างสว่างผ่องใสเป็นธรรมชาติอยู่ตรงหน้าเรานี่เองเอกาทิพโวเป็นอารมณ์พระนิพพานเป็นเอกเทศหนึ่งเดียวอยู่รู้อยู่เฉยๆนี่เรียกว่าเจโตวิมุตติมีสัตว์บุคคลไหมที่นี่มีตัวมีตนมีเรามีเขาไหมเป็นสุญญตาว่างนี่คืออารมณ์พระนิพพานก็แสดงว่าเราได้เห็นพระนิพพานชั่วจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าเจโตวิมุตติเข้าใจไหมทีนี้นี่เจโตวิมุตติถ้าจิตเข้าพักผ่อนอิ่มแล้วเหมือนกับเรานอนหลับรับประทานอาหารอิ่มแล้วมันจะออกมาเองถอนออกจากสมาธิมาถอยออกมาผู้ใดเคยเข้าสมาธิได้จะเห็นออกหน้าออกเด้อไม่ได้บอกมันเนี่ยพอมันสงบอิ่มตัวแล้วมันก็ถอยออกมาเราก็เห็นขันธ์ห้าคือขันธ์ละเอียดเริ่มเห็นลมหายใจหยาบขึ้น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 ก็เห็นลมหายใจชัดก็เรียกว่าเราเห็นอะไรขันธ์ห้ารูปนามขันธ์ห้าชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็มาเห็นขันธ์หยาบตอนนั่งอยู่นั้นนะตอนลมหายใจระงับดับลงกายหยาบมีไหมมีไหมไม่มีดับลงเลยเราจะมาดับขันธ์หยาบเนี่ยขันธ์ห้าหยาบโดยตรงไม่ได้เราต้องดับทางอ้อมคือดับอะไรดับลมหายใจเมื่อลมหายใจระงับดับลงขันธ์ละเอียดดับลงขันธ์หยาบก็มีดับลงลมหายกายไม่มีนี่เข้าใจไหมรู้จักเจโตวิมุตติไหมเย็นวันนี้ต้องไปทำก็แสดงว่าเราได้เยี่ยมชมพระนิพพานชั่วฌานสะกดไว้สมาธิข่มไว้ได้เจโตวิมุตตินี่หลุดพ้นเพราะสมาธิหรือฌานสะกดไว้ท่านเรียกเป็นภาษาบาลีเรียกว่าวิคัมภนวิมุตติเข้าใจไหม
เจโตวิมุตติก็หลุดพ้นตอนจิตสงบนี่เองนี่ปัญเจโตวิมุตติพอเข้าใจแล้วนะวิธีทำเข้าใจแล้วนะสติผูกจิตไว้กับลมหายใจไม่ให้มันพังาออกจากกันผูกไว้พังเอาว่าผูกไว้ผูกไว้ผูกไว้เอาไว้มาสู้ความเพียรไม่ได้จิตก็มารวมตั้งมั่นเป็นสมาธิดับลมหายใจลงได้ดับขันธ์หยาบขันธ์ละเอียดลงได้ก็เรียกว่าเจโตวิมุตติก็เห็นพระนิพพานได้เป็นพลังหันชั่วคราวเข้าใจไหมพอนึกออกไหมพอจะทำได้ไหมคิดว่าได้อ้าวต่อไปจะพูดเรื่องปัญญาวิมุตติอันนี้พระองค์ก็ตอนนั้นพระองค์ออกจากสมาธิมาใหม่ๆจิตนุ่มนวลคู่ควรแก่การใช้งานพระองค์ก็น้อมจิตเนี่ยไประลึกชาติหนหลังต่ออีกนิดหน่อยนะไประลึกชาติหนหลังเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณไปดูชาติหนหลังดูที่ไหนดูที่ไหนฮะดูที่ใจเราเนี่ยแหละใจจะบันทึกชาตินั้นเป็นอันนี้ชาตินี้เป็นผัวคนนั้นเมียคนนี้จิตบันทึกไว้หมดท่านจึงย้อนจิตไปดูจิตตอนจิตนุ่มนวลคู่ควรแก่การใช้งานน้อมจิตไปดูจิตและเลือกชาติหนหลังได้นอกจากนั้นก็จุตูปปาตญาณไปดูสัตว์ที่ตายไปแล้วไปจุติที่ไหนได้อีกมันละเอียดถึงขนาดนั้นนะจิตตายไปแล้วเขาไปจุติที่ไหนไปเกิดที่ไหนนั่นแหละเรียกว่าจุตูปปาตญาณคนกินเหล้าเมาสุราฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เล่นชู้กับผัวกับเมียไปเกิดที่ไหนเราก็ดูได้สุดท้ายท่านก็ได้อาสาวคขยญาณญาณสิ้นไปแห่งอาสาวกิเลสอาสาวะอาสาวคขยญาณญาณสิ้นไปแห่งกิเลสอาสวะแปลว่ากิเลสญาณแปลว่ารู้สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสในยามสุดท้ายท่านก็ตรัสรู้ตรงนี้ไปดูอะไรก็ไปดูขันธ์ห้านี่แหละขันธ์ห้ามันก็มีตาหูจมูกลิ้นกายเท่านี้ท่านไปดูตาหูจมูกลิ้นกายใจก็สงเคราะห์เรียกว่ารูปภายในเท่านั้นมันไปกระทบกับรูปภายนอกอันนี้ปัญญาวิมุตตินะพากันทำแล้วก็ให้เข้าใจก่อนจะย้อนจิตไปดูอันนี้พระองค์ต้องสอนให้ละมิจฉาทิฏฐิละสักกายทิฏฐิให้ได้เราละได้หรือยังมาเทศบอกหลายครั้งแล้วไหมละได้หรือยังละได้แล้วก็จะละได้ก็เอามากรรมฐานห้านี่แหละนี่แหละปัญญาวิมุตติอันนี้ ปัญญาวิมุตติจิตก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าด้วยปัญญาปัญญาพระองค์ตัดเอาไว้ในวิปัสสนาภูมิมีอยู่6 อย่างใครเคยอ่านเจอที่เราไปสวดอยู่ในอภิธรรม
ขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท6อย่างเรียกว่าวิปัสสนาภูมิแห่งสติปัญญาหลุดพ้นจากขันธ์ห้ามีอยู่6ภูมิได้ยินไหมล่ะรู้เท่าขันธ์ห้ารู้เท่าเอาทันขันธ์ห้าก็ดับขันธ์ห้าได้รู้เท่าเอาทันอายตนะ12เข้าใจไหมอายตนะ12คืออะไรบ้างโอ้ยเก่งอยู่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่อายตนะภายในอายตนะภายนอกก็คือนั่นดังนั้นได้ยินไหมล่ะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คืออายตนะภายนอกนี่ต้องรู้ว่าคืออะไรอายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือรูปคือกายในนี่ปัญญาวิมุตติต้องรู้ว่าวิญญาณหูวิญญาณตาจมูกลิ้นกายใจสงฆ์เขาเรียกว่าวิญญาณคือใจจะเรียกวิญญาณก็ถูกเรียกว่าใจก็อันเดียวกันตาก็คือกายหูก็คือกายกับใจเรียกว่ารูปกับนามได้ไหมฮะก็เรียกว่าขันธ์ห้าคือเก่าต้องมีสติปัญญารู้อย่างนี้ธาตุ18รู้จักธาตุ18ไหมจักขุก็ว่าธาตุเป็นธาตุรูปประธาตุธาตุลับจักขุธาตุรูปประธาตุที่ตามองเห็นแล้ววิญญาณธาตุวิญญาณจักขุ3อันนี้ก็คือขันธ์ห้าทำงานเข้าใจไหมตาก็คือกายในใช่ไหมล่ะธาตุจักขุธาตุรูปที่มองเห็นก็รูปประธาตุธาตุภายนอกมากระทบกับตาวิญญาณรู้ขึ้นก็เรียกว่าใจกายกับใจเรียกว่าขันธ์ห้าได้ไหมอ๋อนี่แหละเกิดแล้วก็ดับนี่อินทรีย์22ก็คือขันธ์ห้าอริยสัจสี่ก็คือขันธ์ห้าทุกข์เนี่ยคือขันธ์ห้ามันเกิดดับใช่ไหมทุกข์สมุทัยผู้ใดไปยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาเป็นอัตตาตัวตนก็เรียกว่าสมุทัยผู้ใดมาละสมุทัยคือละอัตตาตัวตนออกจากขันธ์ห้าได้ก็เรียกว่าละสมุทัยก็เรียกว่านิโรธก็ละก็คือขันธ์ห้าอันเดียวกันพูดคนละชื่อเข้าใจไหมล่ะปฏิจจสมุปบาทคือกระแสแห่งกายกับใจอิงอาศัยกันเกิดตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือรูปวิญญาณหูวิญญาณตาก็คือนามรูปกับนามอิงอาศัยกันเกิดเรียกว่าอัญญมัญญปัจจัยเหตุปัจจัยอิงอาศัยกันเกิดศูนย์รวมอยู่ที่ผัสสะรู้จักผัสสะไหมรูปภายในกระทบกับรูปภายนอกวิญญาณรู้ขึ้นเรียกว่าสัมผัสผัสสะปุถุชนเห็นขึ้นได้ยินขึ้นมาก็ปล่อยให้โลกกระทำ8เข้ามาครอบงำจิต
เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสส่วนอริยะบุคคล คือพระโสดาบันขึ้นไปขันธ์ห้าเป็นเราไหมล่ะฮะโอ้เคยเก่งได้ว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว เป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นแล้ว ตาก็เป็นคือรูปใช่ไหมล่ะ หูก็คือรูปก็คือกายวิญญาณหูวิญญาณตาก็คือใจกายกับใจคือรูปกับนามขันธ์ห้าคือขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นเราไหมเราเป็นขันธ์ห้าไหมขันธ์ห้ามีอยู่ในเราไหมเรามีในขันธ์ห้าไหมตาเห็นรูปมีคนเห็นไหมนี่ก็รู้เฉยนี่แหละมัชฌิมปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความเป็นกลางไม่ยินดียินร้ายนี่แหละปัญญารู้อันใดอันหนึ่งใน6 อันสงเคราะห์เรียกว่าขันธ์ห้าอันเดียวกันเข้าใจไหมล่ะผัสสะเกิดตาจะเห็นรูปวันละกี่ครั้งหูได้ยินเสียงกี่ครั้งถ้าเราเป็นอริยะมีคนเห็นไหมมันก็มีแค่นี้แหละปัญญาวิมุตติจิตก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าตาเห็นรูปมีคนเห็นไหมนี่ปัญญาวิมุตติง่ายไหมล่ะพระองค์ยังสอนให้ละสักกายทิฏฐินั่นที่แรกท่านสอนให้เป็นพระโสดาบันก่อนละสักกายทิฏฐิวิกิกิจฉาศีลพัฒน์พลมาศพระโสดาบันสักกายทิฏฐิก็เห็นว่าหรืออัตตานุทิฏฐิเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตนขันธ์ห้าเป็นเราเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีในเราพระองค์จึงให้สอนพระบวชใหม่หรือสอนโยมบรรจุกรรมฐาน31 32ไว้ในบทธรรมวัดสวดมนต์ได้ยินไหมล่ะเกสาโลมานาขาทันตาไตโจไล่ไปจนทาง31อาการ32รวมกันเข้าสมมุติว่าอะไรสมมุติว่าอะไรนั่งอยู่นี่ก็สมมติว่ากายของเรานี่แหละนี่สมมติว่ากายของเรามันเป็นของเราไหมล่ะคำถาม4 คำถามถามถ้าเอาผมมาถามพระกรรมฐานก็ถามเท่านี้เอากรรมฐานมาถามดูอันใดอันหนึ่งใน32มันยาวเกินไปพระองค์ให้ดูกรรมฐาน5กรรมฐาน5ยังหลายอยู่ให้ถามอันเดียวสมมุติว่าเอาหนังมาถามด้วยคำถาม4 คำถามหนังเป็นเราไหมเป็นเราไหมเราเป็นหนังไหมหนังมีอยู่ในเราไหมเรามีอยู่ในหนังไหมนี่คำถาม4 คำถามถ้าเห็นว่าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลไม่เป็นเราอยู่ในนี้ก็ได้เป็นพระโสดาบันละสักกายทิฏฐิได้เท่านั้นเองง่ายไหมล่ะมีปัญญาว่างมานั่งฟังถามแล้วถามอีกทุกคืนทุกวันจงพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเถิดจน1เห็นว่าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลอยู่ในนี้ก็ละสักกายทิฏฐิได้เป็นพระโสดาบันละมิจฉาทิฏฐิได้2
ถ้าเห็นไม่สวยไม่งามเป็นของเน่าของเหม็นเป็นอสุภะอสุภังเราก็จะเบื่อในกายเบื่อในกามไม่ไปเสพกามอีกก็เบื่อในเกิดได้เป็นพระอนาคามีเมื่อเห็นเป็นของไม่เที่ยงมันเที่ยงไหมล่ะหนังฮะหน้าเป็นฉีกน้ำแล้วมันเที่ยงไหมไปยืดออกมันก็เป็นคือเก่าน่ะผมงอกเที่ยงไหมล่ะไปย้อมแล้วมันงอกอีกไหมล่ะนั่นแหละนี่เราเห็นเป็นของอสุภะสุภังของอนิจจังมันเที่ยงไหมล่ะทีนี้มันแปรปรวนอยู่อย่างนี้จึงเป็นทุกขังบอกได้ไหมอย่าแก่ได้ไหมเนี่ยอย่าเจ็บอย่าตายได้ไหมเพราะอะไรเพราะมันเป็นอนัตตาเราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้เป็นพระอรหันต์ง่ายๆนี่เองไม่ได้เข้าสมาธินะปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยปัญญารู้ว่าขันธ์ห้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าหนังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนื้อเที่ยงไหมผมเที่ยงไหมขนเที่ยงไหมอะไรเที่ยงไหมเล็บเที่ยงไหมเป็นด้วยกันหมดทั้งก้อนนี่เลยนี่เราจึงจะเบื่อหน่ายคลายความยินดีก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าได้ง่ายๆนี่เองก็สิ้นอาสวะกิเลสมันง่ายๆนี่เองปัญญาวิมุตติต้องมาทำความรู้ความเข้าใจตาปัญญาวิมุตตินะตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นคืออะไรเป็นอะไรฮะเป็นอะไรเป็นกายในเป็นรูปภายในใช่ไหมนี่รูปภายในคือตัวเราเนี่ยใช่ไหมล่ะต้องมาทำปัญญาให้รู้ว่าอันนี้ท่านสมมุติว่ากายในหรือเรียกว่ารูปภายในรู้จักรูปไหมท่านเนี่ยนี่รูปภายในคือกายของเรามันไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็สงเคราะห์เรียกว่ารูปภายนอกหรืออายตนะภายนอกสองอันกระทบกันอันที่สามคือวิญญาณรู้ขึ้นวิญญาณคือใจคือนามธรรมตาหูจมูกลิ้นกายใจคืออะไรแหมทางนี้มานั่งฟังเทศยังไงนี่คืออะไรคืออะไรฮะคือกายคือกายในยตนะภายในฟังออกไหมล่ะมาฟังอะไรฟังก็แล้วก็จำเอาด้วยนี่อายตนะภายนอกภายในก็คือขันธ์ห้านั่นเองใช่ไหมล่ะคือตัวเราเมื่อตาไปกระทบกับรูปวิญญาณรู้ขึ้นท่านก็ต้องรู้จักโลกโลกอะไรคือโลกดินน้ำลมไฟอากาศเรียกว่าโอกาสโลกได้ยินหรือยังใจเราลงมาปฏิสนธิอยู่นี่เรียกว่าสัตว์โลกอันนี้เขาจึงเรียกว่าโลกเข้าใจไหม
รู้จักโลกหรือยังนี่แหละโลกโลกกับขันธ์ห้าอันเดียวกันไหมเออเราอันเดียวกันไหมสมมุติว่าเราก็ได้สมมุติว่าโลกก็ได้สมมุติว่าขันธ์ห้าก็ได้ต้องมาทำความเข้าใจอันนี้โลกภายในคือตัวเราได้ยินหรือยังไปกระทบกับโลกภายนอกวิญญาณรู้ขึ้นเรียกว่าเกิดอารมณ์เข้าไปผสมจิตนี่แหละขันธ์ห้าเกิดได้ยินไหมล่ะทีนี้มันดับไหมทีนี้เกิดดับอยู่ตลอดวันตลอดคืนนี่พบหนึ่งต่อไปหูได้ยินเสียงหูก็คือกายในคือโลกคือสันโลกภายในเข้าใจไหมโลกภายในหูใช่โลกภายในไหมใช่ไหมเสียงคือโลกภายนอกมากระทบกับวิญญาณหูคือใจวิญญาณคือใจใจรู้ขึ้นโลกก็มาผสมธรรมอย่างนี้ธรรมคือธรรมชาติคือหูโลกภายนอกมาผสมโลกภายในภายในก็โลกโลกภายในก็เรียกว่าธรรมชาติภายในท่านจึงว่าโลกผสมธรรมเข้าใจไหมรู้จักโลกมาผสมธรรมไหมอายตนะภายนอกภายในกระทบกันเรียกว่าโลกวิญญาณเกิดขึ้นก็เรียกว่าอารมณ์ผสมจิตนี่โลกผสมธรรมเข้าใจไหมรูปเสียงเป็นรสโผฏฐัพพะคือโลกภายนอกได้ยินหรือยังนะปัญญาวิมุตติเนี่ยมันมากระทบกับโลกภายในโลกภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าสัตว์โลกภายในมันมากระทบกันเนี่ยโลกมาตาหูจมูกลิ้นกายใจคือธรรมชาติใช่ไหมภายในโลกมาผสมธรรมวิญญาณรู้ขึ้นรู้อันนั้นอันนี้ก็อารมณ์มาผสมจิตจิตจึงเกิดเสวยอารมณ์เกิดเวทนาสัญญาสังขารขึ้นมาใช่ไหมก็คือขันธ์ห้าทำงานเกิดดับเกิดดับเข้าใจไหมล่ะรู้จักโลกเกิดไหมฮะตากับรูปกระทบกันหูกับเสียงกระทบกันโลกภายในกับโลกภายนอกกระทบกันวิญญาณเกิดรู้ขึ้นมาเกิดแล้วก็ดับถ้าใครหลงโลกหลงอารมณ์มายึดมั่นถือมั่นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจคือโลกภายในเป็นเราใช่ไหมล่ะเป็นเราไหมถ้าใครมายึดมั่นถือมั่นก็เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ถ้าใครไม่รู้ว่าธรรมชาติอิงอาศัยกันเกิดตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เรียกว่าโลกภายในเรียกว่ากายในวิญญาณหูวิญญาณตาจมูกลิ้นกายใจก็คือนามธรรมคือใจกายกับใจอิงอาศัยกันเกิดมีสัตว์บุคคลไหมล่ะเราก็ละเขาสมมติว่าสัตว์ว่าคนว่าขันธ์ห้าว่าเราว่าเขาเราก็ว่าพวกนั้นสมมุติขึ้นมาใช้ไม่ใช่เราจริงไม่ใช่ของเราจริงสมมุติขึ้นมาใช้เฉยๆเข้าใจไหมล่ะใช่เราไหมล่ะทีนี้นี่มันมีความโง่ความหลงมันอยู่ตรงนี้ถ้าหลงว่าตาเป็นเราเป็นของเรารูปที่เห็นก็นึกว่ามีตัวตนสัตว์บุคคลอยู่ในนั้นวิญญาณก็นึกว่ามีจริงเป็นสิ่งอาศัยอยู่ชั่วคราวไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราก็ละ
นี่แหละสมุทัยเขาสมมุติว่าสัตว์ว่าคนว่าเราว่าเขา สมมุติว่าขันธ์ห้าเฉยๆสมมุติเป็นของจริงหรือของปลอมเขาสมมุติบัญญัติขึ้นมาใช้ในสังคมของมนุษย์อยู่ร่วมกันเฉยๆตัวตนสัตว์บุคคลเราเขามีจริงไหมเออถ้ากายไม่เป็นเรา เราไม่เป็นกายตาเห็นรูปใช่เราเห็นไหมนี่เราก็แค่นี้เราก็ดับความคิดเห็นได้ ไม่ปล่อยให้โลกมาผสมธรรมโลกคืออะไรโลกภายนอกคืออะไรรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คือโลกภายนอกโลกภายในหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าธรรมได้ไหมเรียกว่ารูปธรรมได้ไหมโลกมากระทบกับธรรมมาผสมธรรมจิตรู้ให้อารมณ์ก็ไปผสมจิตโลกก็เกิดเข้าใจไหมล่ะเกิดแล้วดับไหมนี่แหละขันธ์ห้าก็อันเดียวกันเกิดแล้วก็ดับพระองค์ตรัสรู้ตรงนี้สิ่งได้เกิดสิ่งได้ดับสิ่งนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยงนี่แหละพระอัยาโกณฑัญญะเห็นว่าไม่เที่ยงดวงตาเห็นธรรมเข้าใจไหมล่ะรู้จักโลกภายนอกภายในหรือยังพูดง่ายๆก็ย่อลงมาคือรูปกับนามอิงอาศัยกันเกิดใช่ไหมเกิดแล้วก็ดับนี่สิ่งได้เกิดสิ่งได้ดับสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สิ่งได้เกิดสิ่งได้ดับสิ่งนั้นก็ไม่เที่ยงอาญาโกณฑัญญาก็เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายก็ดับไปเป็นธรรมดาก็ดวงตาเห็นธรรมใช่ไหมธรรมดาคืออนิจจังเที่ยงไหมล่ะเกิดดับเที่ยงไหมนี่เห็นธรรมเห็นเกิดเห็นดับหรือยังอะไรเกิดอะไรดับก็ได้เป็นพระโสดาบันดวงตาเห็นธรรมเท่านั้นเองรู้จักว่าเจ้าของเป็นพระโสดาบันหรือยังเท่านี้ดวงตาเห็นธรรมมาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นธรรมชาตินี่เห็นธรรมพอนึกออกไหมนี่ปัญญาวิมุตติหลุดพ้นจากขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีไหมโลกกับธรรมรูปกับนามอิงอาศัยกันเกิดมีสัตว์มีคนไหมล่ะมีตัวมีตนไหมเราก็ดับโลกได้ใช่ไหมโลกคืออะไรกายกับใจนี่นะสัตว์โลกภายในคือขันธ์ห้านี่นะขันธ์ห้ามีจริงไหมสัตว์บุคคลตัวตนมีจริงไหมนี่โลกภายในโลกภายนอกมีจริงไหมมากระทบกันวิญญาณรูปเกิดนี่อารมณ์มาผสมใจวิญญาณรู้ให้เกิดแล้วก็ดับผู้ใดมาเพิกโลกออกจากธรรมได้เพิกอารมณ์ออกจากจิตได้ผู้นั้นก็ได้ปัญญาวิมุตติเข้าใจไหมเพิกออกได้ไหมล่ะอะไรคือโลกดินน้ำลมไฟอากาศคือโอกาสโลก
ใช่ไหมวิญญาณคือใจเรียกว่าสัตว์โลกมาอาศัยอยู่ในนี่อันนี้ท่านจึงเรียกเป็นภาษาบาลีว่าโลกเข้าใจไหมโลกภายนอกคือคนอื่นโลกภายในคือใครสมมุติว่าเราเป็นเราจริงไหมล่ะโมมีความรู้ขึ้นมากแล้วเนี่ยนะที่มันมาผสมทำได้ทำคือกายกับใจใช่ไหมโลกภายนอกมาผสมธรรมมาผสมกายกับใจนี่ได้อารมณ์จึงไปผสมจิตเราถ้าเราเพิกโลกออกเห็นสักแต่ว่าเห็นนี่เพิกได้ไหมฮะนี่เราเพิกอ่ะอันนั้นเห็นโลกภายนอกเฉยๆมีตัวตนไหมล่ะเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาโลกภายนอกอ่ะถ้าเราเป็นอนัตตาคนอื่นเป็นเราก็เห็นอนัตตาธาตุอนัตตาธรรมตัวเราก็เป็นอนัตตาวิญญาณรู้ขึ้นก็เป็นสามอย่างมาประจวบกันเรียกว่าผัสสะผัสสะมีตัวมีตนไหมมีเราอยู่ในนี่ไหมเมื่อผัสสะไม่มีเราอยู่ในนี่ก็ไม่มีคนมาปรุงแต่งผัสสะให้เกิดเป็นเวทนาได้เวทนาก็ดับเย็นตัณหาจะมีไหมล่ะเมื่อเวทนาไม่มีตัณหามีไหมอุปทานมีไหมภพชาติมีไหมเกิดแก่เจ็บตายมีไหมนี่แหละอีมัสสะเกวรสะดุขขันธัสสะนิโรโธโหติทุกทั้งหลายทั้งปวงกระดับด้วยประกาศและชนีเราก็จิตก็เข้าถึงพระนิพพานแล้วก็ทำปัญญาวิมุตติให้เกิดขึ้นจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าด้วยปัญญาวิมุตติตอนเข้าสมาธิเรียกว่าเจโตวิมุตติออกจากสมาธิมามันก็มาถือเอาขันธ์ห้าอีกรอบสองเราก็เอากรรมฐานห้ามาที่คลายออกว่ากายของเรามีสัตว์มีคนอยู่นั่นไหมมีตัวมีตนไหมขันธ์ห้าเป็นเราไหมเราเป็นขันธ์ห้าไหมขันธ์ห้ามีในเราไหมเราก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งทุกข์คืออะไรคือพระนิพพานจิตเราก็ว่างจากโลกว่างจากอารมณ์จิตไม่เสวยอารมณ์เวทนาเกิดไหมก็เรียกว่าพระนิพพานนี่แล้ววันนี้ก็มาแสดงเจโตวิมุตติพอเข้าใจไหมเจโตวิมุตติจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าด้วยสมาธิการทำสมาธิจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าด้วยฌานสะกดไว้สมาธิข่มไว้คือเราดับลมหายใจลงได้นั่นแหละคือขันธ์ห้าเข้าใจไหมนี่ขันธ์ห้าเกิดกับดับพร้อมกันอยู่อย่างนี้ขันธ์ละเอียดจิตก็หลุดพ้นจากลมหายใจออกเป็นเอกเทศเอกาทิพโวอยู่อย่างนี้รู้อยู่เฉยๆอย่างนี้เรียกว่าอุเบกขาเอกัคตาลมอัปปนาฌานอัปปนาสมาธิหรือเรียกว่าภวังค์ใหญ่เรียกแทนกันได้ทั้งสามอันจิตก็หลุดพ้นจากขันธ์ละเอียดก็เรียกว่าเจโตวิมุตติพอเข้าใจไหมขั้นออกมาจากสมาธิก็เห็น
ลมหายใจเริ่มหยาบขึ้นมาอีกเห็นขันธ์ห้าขึ้นมาพอลมหายใจหยาบขึ้นก็มาเห็นกายตอนเข้าสมาธินี่ลมหายใจนี่บังคับฌานบังคับขันธ์ห้าให้ดับไปกายนอกกายในดับลงพอจิตออกถอนออกจากสมาธิก็เริ่มเห็นลมหายใจหยาบขึ้นก็เห็นกายละเอียดแล้วก็ไปเห็นกายหยาบจิตจึงไปอุปทานเอาขันธ์ห้าอีกท่านจึงมาให้ดับขันธ์ห้าด้วยปัญญาวิมุตติเข้าใจไหมล่ะด้วยละสกายทิฏฐิสกายทิฏฐิก็คือเห็นขันธ์ห้าเป็นเราเห็นเราเป็นขันธ์ห้าเห็นขันธ์ห้ามีอยู่ในเรามีอยู่ในขันธ์ห้าความเห็นอันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอวิชชาทิฏฐิวิปริตวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงที่จริงขันธ์ห้าจริงๆมีไหมเขาตั้งชื่อรูปธรรมนามธรรมว่าขันธ์ห้าเป็นชื่อของธรรมชาติเฉยๆไม่มีที่จะเรียกก็เรียกว่าขันธ์ห้าขันธ์ห้าจริงๆมีไหมแล้วก็มาตั้งว่าสมมติว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอีกสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามีไหมแล้วก็ละมิจฉาทิฏฐิได้วิจิกิจฉาความสงสัยว่าสัตว์บุคคลตัวตนตรงนี้ดับมันก็มีแค่นี้ทีนี้ก็ไปประกอบกับตาหูจมูกลิ้นกายใจก็สงควรเรียกว่ากายในคือรูปภายในไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คือรูปภายนอกธรรมชาติภายนอกก็เรียกธรรมชาติภายในกระทบกันวิญญาณหกตาหูจมูกลิ้นกายใจวิญญาณกับใจก็ชื่ออันเดียวกันสงเคราะห์เรียกว่าใจกายกับใจทำงานร่วมกันก็เกิดโลกผสมธรรมอารมณ์ผสมจิตเห็นขึ้นมารู้ขึ้นมาเนี่ยรู้ว่ารูปนั้นรูปนั้นเสียงนี้เสียงนั้นขึ้นมาผู้ใดสำคัญตนตอนผัสสะเกิดหลงว่าเรามีอยู่ในขันธ์ห้าจึงไปหลงว่าเราเห็นเข้าใจไหมล่ะมีเราไหมล่ะนี่แหละปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าโดยรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเข้าใจไหมถ้าอย่างนี้แล้วก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าดับขันธ์ห้าได้อาสวะมันก็เกิดจากขันธ์ห้านี่เองกามมาสวะเคยได้ยินไหมกามมาสวะกามคุณห้าเคยได้ยินไหมล่ะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยเรียกว่าถ้ายินดีในอันนี้ก็เรียกว่าราคะนุสัยตามนอนหรือเรียกว่ากามมาสวะเท่านั้นเองนี่แหละอาสวะคือกิเลสภวาสวะไม่พอใจไม่ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสนี้ความกระทบกระทั่งเกิดก็เรียกว่าภวาสวะเรียกง่ายๆก็โลภโกรธก็เกิดขึ้นหลงเพราะหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราใช่ไหมล่ะมันก็มีแค่นี้ผู้ใดมาละความโลภความโกรธความหลงได้เรียกว่าอะไรจะเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรแหมพระอรหันต์ไหมนี่หรือหันแต่คอหันแต่คอเด็กนี่แหละอรหันต์ไม่หันอีก
ช่ไหมล่ะไม่ยินดีไม่ยินร้ายนั่นแหละยินดีก็ดับยินร้ายก็ดับมันก็มีแค่นี้เรียกว่าปัญญาวิมุตติหลุดพ้นจากขันธ์ห้าเพราะรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาขันธ์ห้าจริงๆไม่มีขันธ์ห้าก็ไม่เป็นเราเราไม่เป็นขันธ์ห้าก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าสิ้นอาสวะไหมทีนี้ฮะตาเห็นรูปจะยินดียินร้ายไหมหูได้ยินเสียงนี่อาสวะกามมาสวะกามคุณห้ายินดีพอใจก็เรียกว่ากามมาสวะเอาวันนี้ก็ได้แสดงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติให้พวกเราท่านทั้งหลายฟังพอไปประดับสติปัญญานำเอาไปไข้ควรพิจารณาเพิ่มเติมอีกให้หลุดพ้นจากขันธ์ห้าทั้งสองอย่างเรียกว่าอุปาโตภาควิมุตติหลุดพ้นทั้งสองอย่างเราก็จะเป็นผู้เข้าถึงองค์พระนิพพานในอนาคตหรือปัจจุบันเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้สาธุ